เปิดเมนู4อาหารหลักของชนเผ่าที่หัวใจและสมองแข็งแรงสุดๆแก่ไปไม่เป็นอัลไซเมอร์คนไทยกินตามได้ครบทุกอย่างชนเผ่าชิมาเนเซเมนในโบลิเวียเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นชนเผ่าที่มีหัวใจที่แข็งแรงที่สุดในโลกและมีสมองที่แก่ช้ากว่าชาวตะวันตกมากการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีที่รวมถึงการรับประทานอาหารที่สมดุลและการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวชิมาเนในการรักษาหัวใจและสมองให้แข็งแรงคาดว่ามีชาวชิมาเนประมาณ 17,000 คนอาศัยอยู่ในป่าลึกในโบลิเวียชุมชนของพวกเขาอาศัยอยู่โดดเดี่ยวว่าแต่พวกเขายังคงเคลื่อนไหวร่างกายตลอดชีวิตรวมทั้งการตกปลาล่าสัตว์ทำฟาร์มและหาอาหารในป่าฝนในปี 2022 ทีมวิจัยนานาชาติพบว่าผู้สูงอายุชาวซิมาเน่มีเพียงประมาณ 1% เท่านั้นที่เป็นโรคสมองเสื่อมการใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตนเองช่วยปกป้องชาวซิมาเน่จากโรคสมองเสื่อมในวัยชราศาสตราจารย์มาการ์เร็ตแกตซึ่งเป็นผู้เขียนหลักของผลการศึกษานี้จากมหาวิทยาลัยเซนต์คริสเฟิร์นสหรัฐอเมริกากล่าวว่าและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวซิมาเน่ดึงดูดความสนใจของนักวิทยาศาสตร์ก่อนหน้านี้การศึกษาวิจัยในปี 2017 ยังเปิดเผยสถานะสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจที่พิเศษของชาวซิมาเนอีกด้วยนักวิจัยพบว่าชาวชิมาเนมีอัตราการเกิดหลอดเลือดหัวใจแข็งภาวะที่มีไขมันสะสมภายในหลอดเลือดแดงต่ำที่สุดแทบไม่มีสัญญาณของโรคหลอดเลือดหัวใจเลยนอกจากนี้พวกเขายังมีปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดน้อยมากผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่าชาวชิมาเนไม่เพียงแต่มีสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่สมองของพวกเขายังแข็งแรงมากอีกด้วยศาสตราจารย์ฮิลาร์ด คาปลันแห่งมหาวิทยาลัยแชร์ในสหรัฐอเมริกาซึ่งได้ศึกษาชนเผ่าชิมาเนมานานเกือบ2 ทศวรรษกล่าวความลับในการมีชีวิตที่มีสุขภาพดีของชาวชิมาเน่ด้วยชีวิตที่ทันสมัยสะดวกสบายและสมบูรณ์เรามักรับประทานอาหารจานโปรดได้อย่างอิสระโดยเฉพาะอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูงในทางตรงกันข้ามชาวซิมาเน่มีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเรียบง่ายและไม่ผ่านการแปรรูปโดยไม่มีการเติมน้ำตาลหรือเกลือเพิ่มกล้วยมันสำปะหลังข้าวและข้าวโพดคิดเป็นเกือบ 70% ของปริมาณอาหารบริโภคประจำวันของชาวซิมาเนส่วนที่เหลือ 15% เป็นอาหารที่มีไขมันและ 15% เป็นอาหารที่มีโปรตีนโดยพบว่าพวกเขากินอาหารเช่นผักปลาเนื้อไม่ติดมันเป็นประจำจะเห็นได้ว่าอาหารที่ชาวซิมาเนรับประทานทุกวันนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์หาได้ง่ายและมีจำหน่ายเกือบทุกที่ในโลกแต่บางครั้งเราก็ไม่ได้เสริมสารอาหารให้ร่างกายเพียงพอตามที่ดาราซันเจกุปตาผู้สื่อข่าวสายการแพทย์ของ CNN กล่าวแคลอรี่ส่วนใหญ่ของชาวซิมาเนมาจากคาร์โบไฮเดรตและอาหารของพวกเขายังให้ไฟเบอร์มากกว่าอาหารอเมริกันทั่วไปถึง2 เท่าและอุดมไปด้วยแร่ธาตุเช่นซิลิเนียมโพแทสเซียมและแมกนีเซียมสารอาหารเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อสุขภาพช่วยปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือดและสมองส่วนกิจกรรมประจำวันดร.กุปตาสังเกตว่าแทบทุกช่วงเวลาที่ตื่นนอนของพวกเขาล้วนต้องยืนหรือเดินพวกเขาล่าสัตว์และหาอาหารตลอดทั้งวันโดยเฉลี่ยแล้วชาวซิมาเน่จะเดินประมาณ 17,000 ก้าวต่อวันและจะได้พักผ่อนอย่างเพียงพอในเวลากลางคืนทีเดียวท้ายที่สุดแล้วนักวิจัยจึงเชื่อว่าการมีส่วนระวมในกิจกรรมทางกายที่สม่ำเสมอควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นปัจจัยสำคัญต่อการมีหัวใจที่แข็งแรงและการแก่ช้าลงของชาวซิมาเน่ This is your daily reminder that you only need a pea-sized amount of toothpaste to brush your teeth every day, twice a day. The toothpaste needs to have fluoride in it to protect your teeth and make them physically stronger. You don't need any more than this. This is literally how much you need. If you're using any more than this, if you're doing one of those swirls on your normal manual toothbrush, it is too much and you're just going to waste it. So pea-sized amount is all you need. ทันตแพทย์อัดคลิปเตือนอย่าเลียนแบบความผิดพลาดในการแปรงฟันที่เห็นในทีวีเสมอๆคนจบร้องเอาแรงมากดร.ชาดีมานูเชรีทันตแพทย์ด้านความงามและผู้เชี่ยวชาญด้านความงามบนใบหน้าได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านทางบัญชี TIKTOKDRSHADIMANOUCHEHRI เตือนว่าอย่าเลียนแบบข้อผิดพลาดในการแปรงฟันที่มักพบเห็นในโฆษณาคุณอาจใช้ยาสีฟันมากเกินไปโฆษณารายการทีวีหรือภาพยนตร์ทั้งหมดล้วนโกหกคุณเพียงแค่ต้องใช้ยาสีฟันปริมาณเท่าเมล็ดถั่วบนแปรงสีฟันของคุณเท่านั้นดร.มานูเชรีกล่าวพร้อมย้ำเพิ่มเติมอีกว่าอย่าลืมบ้วนน้ำลายแต่อย่าบ้วนปากด้วยน้ำเพื่อให้ได้รับการปกป้องสูงสุดจากยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ทั้งนี้คุณหมอยังได้ตอบข้อสงสัยของหลายคนที่รู้สึกว่าปริมาณยาสีฟันเท่าเมล็ดถั่วนั้นไม่เพียงพอที่จะทำความสะอาดฟันทั้งหมดโดยกล่าวว่าเชื่อฉันเถอะว่าปริมาณเท่าเมล็ดถั่วก็เพียงพอแล้วในตอนแรกอาจจะยากถ้าคุณไม่ชินกับมัน
การแปรงฟันอย่างถูกวิธีคือการแปรงฟันวันละ2 ครั้งด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ปริมาณเท่าเมล็ดถั่วเท่านั้นไม่จำเป็นต้องใช้มากกว่านั้นเพราะจะเสียมันไปโดยเปล่าประโยชน์และควรแปรงฟันเป็นวงกลมและแปรงขึ้นไปถึงขอบเหงือกนานประมาณ2 นาทีนอกจากนี้ควรใช้ไหมขัดฟันหรือใช้แปรงซอกฟันวันละ1 ครั้งเพื่อขจัดเศษอาหารและคราบพลัก มะเร็งกระเพาะอาหารมักเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการกินที่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่บางคนที่รับประทานผักและผลไม้จำนวนมากก็ยังมีความเสี่ยงงานวิจัยที่เพิ่งเผยแพร่ในวารสาร BMC Medicine พบสาเหตุที่น่าประหลาดใจว่าทำไมคนที่มีพฤติกรรมการกินดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะการบริโภคผักและผลไม้มากยังคงมีความเสี่ยงสูงต่อมะเร็งกระเพาะอาหารทีมนักวิจัยนำโดยดร. มาเรียเปาลาคูราโดจากศูนย์มะเร็งในซิกมาโกประเทศบราซิลได้วิเคราะห์ข้อมูลจากผู้เข้าร่วมการศึกษา 1,751 คนซึ่งรวมถึงผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารและกลุ่มคนสุขภาพดีเพื่อใช้เป็ดนอกกลุ่มควบคุมผู้ป่วยที่เข้าร่วมการศึกษามีภาวะ gastric adenocarcinoma ซึ่งเป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุดคิดเป็น 90% ของผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารทั้งหมดโดยเซลล์ชนิด adenocarcinoma สามารถเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของกระเพาะอาหารและอาจมีการแพร่กระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองเยื่อบุช่องท้องและอวัยวะอื่นๆได้เช่นปอดตับกระดูกเกลือปริมาณสูงเป็นปัจจัยสิ่งสำคัญอาสาสมัครทั้งหมดตอบแบบสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินโดยละเอียดซึ่งประกอบด้วยคำถาม130ข้อผลการศึกษาพบว่าอาหารแปรรูปและปริมาณน้ำตาลที่เพิ่มเข้ามาในอาหารมีความสัมพันธ์อย่างมีนัยสำคัญกับความเสี่ยงต่อมะเร็งกระเพาะอาหารโดยเฉพาะน้ำตาลที่เติมเข้าไปซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่ 7-21% ในความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามข้อค้นพบที่น่าตกใจคือแม้แต่ผู้ที่รับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยผักผลไม้และอาหารสดก็ยังมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเมื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนักวิจัยพบว่าการบริโภคเกลือในปริมาณสูงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้แม้แต่คนที่มีพฤติกรรมการกินดีต่อสุขภาพยังคงเสี่ยงต่อมะเร็งกระเพาะอาหารโดยในบางกรณีปริมาณโซเดียมที่สูงอาจไปลดทอนประโยชน์ของอาหารเพื่อสุขภาพผลกระทบของการบริโภคเกลือมากเกินไปงานวิจัยนี้เน้นย้ำถึงผลเสียของการกินอาหารที่มีโซเดียมสูงซึ่งก่อนหน้านี้มักถูกเชื่อมโยงกับความดันโลหิตสูงเป็นหลักแต่การศึกษาล่าสุดพบว่าผลกระทบด้านลบของการกินเค็มมีมากกว่าที่เคยคาดคิดในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หนุ่มกรรชัยได้โฟนอินสอบถามโมอดีตแฟนสาวของบอสแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำเพื่อสอบถามถึงประเด็นดราม่าเดือดขณะนี้สาวโมยืนยันว่าตนไม่ได้เป็นคนส่งเรื่องราวให้เพจต่างๆออกมาแฉแน่นอนเพราะตนได้มีการเซ็นสัญญากับทางค่ายไว้แล้วว่าจะไม่เอาเรื่องราวมาเปิดเผยโดยหลังจากตนได้จับได้ว่ามีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เกิดความโกรธและทะเลาะกับบอสทางบอสได้เสียขอคืนดีกับตนพร้อมกับสัญญาว่าจะให้เงินเดือนละ 50,000 บาทแต่ตนไม่ยอมรับข้อเสนอนี้หลังจากนั้นทางค่ายได้ฝากบอสมาถามว่าต้องการจะจบเรื่องนี้อย่างไรสิ่งที่ตนต้องการคือให้บอสออกมาแถลงต่อสาธารณชนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทางค่ายปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าจะสร้างความเสียหายมากมายจากนั้นค่ายก็เสนอให้บอสชดใช้ค่าเสียใจโดยตนได้เรียกค่าเสียหายไป5 ล้านบาทไม่ใช่10 ล้านอย่างที่เข้าใจผิดสุดท้ายได้ตกลงกันที่2 ล้านบาทซึ่งทางค่ายเป็นผู้จ่ายเป็นเงินสดส่วนประเด็นเรื่องการจ้างมีความสัมพันธ์ด้วยเงิน 100,000 บาทตนยอมรับว่ามีการจ่ายเงินจริงแต่คิดว่าบอสน่าจะพูดไม่หมดและคาดว่ามีความเต็มใจจากทั้งสองฝ่ายสำหรับเงินนั้นอาจจะเป็นการให้แบบทั่วไปไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์ที่ตนออกมาพูดในวันนี้ก็เพราะต้องการชี้แจงว่าตนไม่ได้เป็นคนนำเรื่องราวทั้งหมดไปเผยแพร่ตามเพจต่างๆสิ่งที่เห็นเป็นเพียงโพสต์เก่าที่ชาวเน็ตขุดขึ้นมาเองนอกจากนี้อดีตแฟนสาวยังกล่าวเพิ่มเติมว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่เป็นความจริงแต่ตนไม่สามารถพูดได้มากกว่านี้เนื่องจากยังมีข้อผูกมัดกับทางค่ายอยู่สลากดิจิทัลหวยเป๋าตังงวดวันที่1 มีนาคม 2568แตกอีก162 ล้านพบเศรษฐีใหม่รับคนเดียวจุกๆ150 ล้านหลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 มีนาคม 2568รางวัลที่1คือ818894รางวัลเลขหน้า3ตัวคือ139530รางวัลเลขท้าย3ตัวคือ656781และรางวัลเลขท้าย2ตัวคือ54 Facebook กรุงไทยแค่รายงานว่าผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1 มีนาคม 68รางวัลที่1เลขที่818894จำนวนใบที่ถูกทั้งหมด27 ใบรวมเป็นเงินรางวัล162 ล้านบาทถูก2ใบจำนวน1 คน.ถูก25 ใบจำนวน1 คนรับเงินรางวัล150 ล้านบาทสลากตัวเลข3หลักงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 68เลขรางวัล3ตรง894รางวัลละ 4,644 บาทเลขรางวัล3สลับหลัก48949 8849 948 984รางวัลละ586 บาทเลขรางวัล2ตรง54รางวัลละ538 บาทเลขรางวัลพิเศษ89400000469รางวัลละ 84,664 บาทตรวจผลการถูกรางวัลสลากดิจิทัล
และสามารถขึ้นรางวัลได้ผ่านแอปเป๋าตังรายละเอียดเพิ่มเติม